ส่วนหัววาดหน้าตอบปากกว้างฟันซี่ใหญ่เรียงแน่นใส่ลิ้นยาวเฟื้อยและเสาอากาศกลมสองข้างลำตัวและรอยยิ้มเน้นตัวผอมสูงคอยาวแขนขายาวผิดปกติมือและเท้าขนาดใหญ่พร้อมเล็บแหลมการตัดเส้นใช้ปากกาหัวเข็มตัดเส้นขอบให้คมชัดเทคนิคแรงเงาสารเส้นทีทั่วตัวเพื่อสร้างผิวหนังที่ดูแห้งเหี่ยวและมีมิติแบบสยองขวัญ เ